กินส้มตำดีกว่าฝนจะตกแล้วต้องทำอะไรมากกินก่อนทำนี่เขาใช้มือนะคะปุ้ยฝนตกรีบกินรีบไปนะครับฝนตกครับแม่ว่าฝนตกฝนตกไงไม่ใช่ฝนตกแคบหมูอย่าเพิ่งมาเลยฝนถ้ามาได้แต่ห้ามลมห้ามพายุนะคะอุ้ยล้างมะม่วงให้แม่2 ลูกดิล้างมะม่วงให้แม่2 ลูก2 ลูกแม่จะกินมะม่วงครับเผ็ดเร็วแม่เอามะม่วงกินแม่บอกเลยเร็วๆพูดมากนี่คืออะไรที่ไปคืออะไรโอ้ยืนทำได้นะหมูเอ็มได้ครับแค่10 บาทเอาแค่10 บาทเอาส้มตำได้ทำอะไรกินข้าวยังไม่ได้ทำอะไรเลยทอดข้าวไก่ครับคุณฝนนะครับบนหง
อยู่ให้ หวาน เมื่อคุยมือมุกแจ้งเราพอช่วยมือพวกไหน ฮะเอาไปล้างที่มะม่วงนะหมกร่องทองมะม่วงกินอย่างนี้ถึงอร่อยอืมฉับอืมมะม่วงห้ามเอาขึ้นรถห้ามเอาขึ้นรถ ไม่ต้องขึ้นรถเลยหมดcái này cho tôi bạn rồi rồi bây giờ chuyện đấy chuyện gì อิ่มไปก่อนนะคะ ลมมาแรงพายุเข้า ฝนตก แค่นี้ก่อนจ้า đi cho cái บ๊ายบายค่ะ